สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมน้ำเอกพาร์ทเนอร์ด้านกฎหมายแรงงานของ Baker McKenzie Bangkok ครับวันนี้เราก็อยู่กับขาประจำกฎหมายแรงงานของเราคุณธีรนิตหรือคุณนิก Senior Associate ด้านกฎหมายแรงงานของ Baker McKenzie Bangkok อีกแล้วครับครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆคนครับผมช่วงนี้เรามาเจอกันบ่อยเป็นพิเศษนะครับเนี่ยนะฮะครับผมแต่ก็พูดไปเนี่ยตอนนี้สถานการณ์โควิดประเทศไทยตอนนี้วันที่22กันยา64นี่คุณนิกคิดว่าไงบ้างครับเนี่ยครับผมว่าตอนนี้สถานการณ์ดูเหมือนจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วถ้าเราดูตัวเลขเนี่ยที่เขาพยายามทำเรคคอร์ดสถิติกันมาเนี่ยก็คนติดเชื้อรายใหม่ที่เกินไม่ได้เกิน15,000 คนมาหลายวันติดต่อกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเป็นไปในทางที่ดีขึ้นครับพวกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดต่างๆที่ก่อนหน้านี้ค่อนข้างเข้มงวดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะผ่อนคลายออกไปนะครับร้านอาหารทางห้างสรรพสินค้าก็เริ่มเปิดให้บริการกันบ้างแล้ว คนก็เริ่มออกมาใช้บริการกันบ้างนะครับนอกจากนี้เรื่องสำคัญก็คือเรื่องวัคซีนนะครับทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้ดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับประชากรในประเทศมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมว่าในฐานะนายจ้างเองเนี่ยก็คงอยากให้พนักงานของเราทุกๆคนเนี่ยได้รับวัคซีนกันหมดให้ครบถ้วนนะครับเพื่อที่จะได้กลับมาทำงาน back to normal เหมือนเดิมกันต่อไปอืมได้นะครับจะได้กลับมาเมาส์มอยเห็นหน้าค่าตากันมากขึ้นนะฮะ แต่พอนะครับพูดถึงเรื่องวัคซีนเนี่ยผมว่ามันก็คงมีประเด็นเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะที่มันเกี่ยวข้องกับประเด็นกฎหมายแรงงานต่างๆนะครับที่นายจ้างควรที่ต้องพิจารณาด้วยเหมือนกันซึ่งวันนี้นะผมว่าก็เป็นโอกาสดีนะที่เราก็จะมาแชร์ประเด็นที่สำคัญให้กับท่านนะครับแต่ทีนี้ล่ะเราก็จะยกเอาประเด็นคำถามที่น่าสนใจแต่ละอันมานะงั้นเนี่ยผมรีบชิงถามคุณนิกก่อนเลยดีกว่าคุณนิกครับคำถามแรกเลยนายจ้างเนี่ยจะสามารถกำหนดให้ลูกจ้างของตัวเองฉีดวัคซีนได้ไหมครับครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ค่อนข้างถ้าจะพูดว่าคลาสสิกก็ได้แต่เป็นคลาสสิกที่เกิดขึ้นมาไม่นานมานี้เองซึ่งเราจะเห็นว่าในต่างประเทศเนี่ยก็มีมาตรการที่แตกต่างกันออกไปนะครับบางประเทศเนี่ยก็มีกฎหมายรองรับเลยว่าในจ้างที่ประกอบธุรกิจที่ลูกจ้างจะต้องมีความเสี่ยงสูงนะครับเช่นแพทย์พยาบาลเนี่ยในจ้างก็สามารถออกคำสั่งให้ลูกจ้างต้องฉีดวัคซีนได้นะครับ แต่บางธุรกิจเนี่ยก็ไม่ได้มีกฎหมายมารองรับว่าให้ในายจ้างสามารถมีคำสั่งได้นะครับซึ่งเราก็เห็นบางครั้งเนี่ยบางนายจ้างที่เมืองนอกบางครั้งก็ค่อนข้างเอ็กซ์ตรีมนะครับก็กำหนดว่าถ้าไม่ฉีดก็จะเลิกจ้างอันนั้นก็คือเมืองนอกเนาะคราวนี้เรามาดูในเมืองไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายแรงงานไทยก็ยังไม่ได้มีคิดถึงประเด็นนี้หรอกครับตอนสมัยที่ร่างมานะครับกฎหมายไทยก็ไม่ได้พูดถึงนะครับแนวทางปฏิบัติหรือว่าคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยก็ยังไม่ได้มีประเด็นพวกนี้ขึ้นไปให้ศาลฎีกาพิจารณาเพราะฉะนั้นผมว่าปัจจุบันเนี่ยเราคงต้องกลับมาดูที่หลักทั่วไปก่อนนะครับว่าคำสั่งของนายจ้างเนี่ยที่จะสั่งให้ไปฉีดวัคซีนเนี่ยลูกจ้างทุกคนต้องไปฉีดวัคซีนเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่แล้วก็เป็นธรรมหรือไม่นะครับมันเป็นปัญหาข้อเท็จจริงแหละก็ต้องพิจารณาลงไปว่าทำไมล่ะเหตุผลของนายจ้างทำไมถึงต้องบอกว่าให้ลูกจ้างไปฉีดวัคซีนนะครับ หรือว่าก็ต้องคิดต่อไปด้วยว่าถ้าเรามีคำสั่งออกไปแล้วเนี่ยลูกจ้างอยากจะไปฉีดวัคซีนจริงแต่มันไม่มีวัคซีนสำหรับเขาหรืออาจจะต้องรอคิวอยู่นะครับในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าถ้าเขาลูกจ้างมาอ้างว่าเขามีเหตุผลจริงๆเราจะพอฟังขึ้นไหมต้องพิจารณาเหตุผลเหล่านั้นหรือเปล่านะครับผมว่าตรงนี้ก็อาจจะต้องคิดดีๆนิดนึงเพราะข้อเท็จจริงพวกนี้สำคัญทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันแต่นอกจากประเด็นเรื่องของมีคำสั่งให้ฉีดวัคซีนผมว่า ประเด็นที่น่าสนใจที่อาจจะต้องให้รบกวนคุณน้ำเอกนิดนึงก็คือว่านายจ้างจะสามารถกำหนดได้ไหมครับว่าก่อนที่ลูกจ้างจะเข้าสถานที่ทำงานเนี่ยจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนและแสดงหลักฐานให้เรียบร้อยก่อนหรือกำหนดให้ลูกจ้างต้องแสดงผลตรวจโควิดว่าตัวเองไม่เป็นโควิดก่อนถึงจะอนุญาตให้เข้าสถานที่ทำงานอืม อันนี้ก็น่าคิดอีกแล้วนะคุณนิกเพราะว่าจริงๆก็อย่างที่คุณนิกบอกนะตอนเนี้ยมันยังไม่มีกฎหมายหรือแนวทางปฏิบัติอะไรที่ออกมาชัดเจนนะครับเพราะแน่นอนก็คงยังไม่มีคำพิพากษาของศาลด้วยแหละเพราะมันเรื่องใหม่มากนะครับประเด็นหลักๆที่คงต้องคิดกันก็คือคำสั่งของเราเนี่ยของนายจ้างที่ออกมาเนี่ยจะถือว่าชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรมหรือเปล่านะครับซึ่งจริงๆมันคงต้องพิจารณาจากหลายๆประเด็นกันไปนะครับเช่นเหตุผลของนายจ้างที่จะให้ฉีดเนี่ยจะให้ฉีดไปทำไมนะครับ นายจ้างเองก็อาจจะบอกว่าก็เพราะว่าเราเนี่ยมีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องคุ้มครองลูกจ้างของเราให้ปลอดภัยในการทำงานแล้วก็ให้มีสถานที่ทำงานที่ปลอดภัยนั้นเราก็จะอ้างได้ไหมว่าเนี่ยเราทำเพื่อปกป้องคุ้มครองพนักงานคนอื่นของเรานะครับแต่ในส่วนของลูกจ้างเองเขาก็อาจจะเถียงได้อยู่นะว่าเฮ้ยแต่ผมก็มีสิทธิ์ในร่างกายของผมอยู่นะหรือข้อมูลการตรวจโควิดของผมเนี่ยจริงๆมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะ
มันได้รับการคุ้มครองภายใต้กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นอยู่ดีๆนายจ้างจะมาขอผมเนี่ยไม่ได้นะแล้วไหนจะพิจารณาอีกว่าจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับที่จะต้องให้พนักงานเนี่ยเขากลับเข้าสถานที่ทำงานอีกนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันคงต้องดูกันดีๆต่อไปนะครับคุณนิกแล้วถ้านายจ้างเนี่ยถามลูกจ้างว่าฉีดวัคซีนหรือยังปรากฏลูกจ้างโกหกบอกว่าฉีดแล้วทั้งที่ไม่ได้ฉีดหรือลูกจ้างเนี่ยเข้ามาในสถานที่ทำงานแล้วแต่ปรากฏไม่ยอมทำตามกฎระเบียบที่เราออกที่มันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยเลยเช่นไม่ยอมใส่เฟสแมสในที่ทำงานอย่างเงี้ยตัวนายจ้างเองเนี่ยจะทำอะไรได้มั่งครับเนี่ยครับผมว่าตรงนี้เนี่ยเราต้องแยกนิดนึงนะเพราะว่ามันมี2คำถามแรกคือถ้าเกิดเขาโกหกในข้อเท็จจริงเกี่ยวกับว่าฉีดวัคซีนแล้วหรือยังเนี่ยผมว่าประเด็นตัวนี้การให้ข้อมูลที่เป็นเท็จกับนายจ้างเนี่ยก็เป็นการกระทำความผิดวินัยไปแล้วนะครับนายจ้างก็สามารถลงโทษทางวินัยได้นะครับส่วนในประเด็นที่2ว่าการที่ลูกจ้างเข้ามาทำงานแล้วแต่ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่นายจ้างจัดทำขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อหรือว่าด้วยแพร่เชื้อโควิดหรือว่า potentially จะแพร่เชื้อโควิดเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็เป็นเหตุผลที่นายจ้างก็สามารถใช้ในการลงโทษทางวินัยได้เช่นเดียวกันนะครับระเบียบเหล่านี้มันออกมาโดยที่มีที่มาที่ไปมีเหตุมีผลนะครับก็ลงโทษทางวินัยได้ทั้ง2กรณีเลยครับคุณน้ำเอกสำหรับคำถามคุณน้ำเอกตรงนั้นผมว่าคำถามที่เมื่อกี้ผมอาจจะแตะไปบ้างแล้วล่ะว่าเมืองนอกเนี่ยเขาทำยังไงตอนนี้ผมถามคุณน้ำเอกกันละกันว่าในเมืองไทยเนี่ยถ้าลูกจ้างเนี่ยไม่ยอมฉีดวัคซีนผมไม่เอาผมไม่ฉีดไม่เชื่อไม่สนใจเลยทั้งนั้นนายจ้างจะทำอะไรกับเขาได้บ้างครับเขาจะเลิกจ้างเลยได้ไหมถึงขั้นเอ็กซ์ตรีมขนาดนั้นเลยได้ไหมครับเป็นคำถามที่ค่อนข้างเอ็กซ์ตรีมจริงๆนะคุณนิกผมว่าเนี่ยมันคงต้องดูก่อนแหละนะว่าคำสั่งที่เราออกให้เขาฉีดวัคซีนเนี่ยเราอ้างได้หรือเปล่าว่ามันเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรมนะครับตามที่เมื่อกี้เราคุยกันไปละทีเนี้ยถ้าเราเห็นว่าคำสั่งของเราเนี่ยชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรมแล้วปรากฏลูกจ้างไม่ยอมทำตามเนี่ยเราก็อาจจะเถียงได้นะครับว่ามันเป็นกรณีที่เขาเนี่ยขัดคำสั่งของเราก็อาจจะลงโทษกับวินัยของเขาไปเลยเช่นออกหนังสือเตือนไปเลยอย่างนี้นะครับแต่จริงๆผมว่าก็คงต้องดูดีๆอยู่ดีแหละเพราะว่าถ้าเกิดลูกจ้างเนี่ยเขาก็อาจจะเถียงได้อยู่ดีว่าคำสั่งของเราเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่ทำตามเขาก็ไม่ผิดเราจะไปลงโทษเขาเลยเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะมีประเด็นความเสี่ยงเกิดขึ้นนะครับยิ่งถ้าเกิดเราจะไปเลิกจ้างเขาด้วยเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับไหนจะโดนฟ้องว่าเป็นเลิกจ้างไม่เป็นธรรมหรือเปล่าอีกนะครับทีนี้เนี่ยผมว่าจริงๆบางทีเราก็อาจจะลองคิดนอกกรอบดูก็ได้นะคุณนิกแทนที่เราจะไปลงโทษเขาถ้าเขาไม่ทำตามเนี่ยผมก็เคยเห็นนายจ้างบางคนเนี่ยเขาอาจจะแบบเปลี่ยนมาเหมือนแบบตบรางวัลให้กับลูกจ้างแทนนะครับสมนาคุณแทนเช่นถ้าเกิดลูกจ้างเนี่ยยอมฉีดวัคซีนเนี่ยนายจ้างก็อาจจะให้วันลาเพิ่มจะได้ให้มีเวลาเพิ่มไปนอนพักผ่อนหลังฉีดวัคซีนอะไรแบบนี้นะครับมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่นายจ้างลองพิจารณาได้เหมือนกันนะเพราะบางทีลูกจ้างเขาอาจจะดีใจแล้วก็ยอมที่จะทำตามคำสั่งเรามากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับเอาละคำถามสุดท้ายแล้วคุณนิกถ้านายจ้างเนี่ยจะออกกฎระเบียบสำหรับพนักงานที่ไม่ยอมฉีดวัคซีนนะครับเช่นไม่ให้เข้ามาที่ทำงานเลยเนี่ยมันจะมีประเด็นอะไรไหมครับแล้วทีนี้มันจะโดนเรื่องที่ว่าเราเป็นการเลือกปฏิบัติกับเขาหรือเปล่าครับคุณนิกผมว่ามันเป็นคำถามที่นายจ้างทุกคนอาจจะต้องคิดเผื่อไว้เหมือนกันนะครับว่าทำได้หรือเปล่าแต่ผมอยากจะโน้ตนิดนึงว่าตรงนี้อาจจะต้องลงรายละเอียดมากกว่านี้นิดนึงในด้านข้อเท็จจริงนะครับว่านายจ้างมีเหตุผลอะไรที่ต้องออกคำสั่งตัวนั้นออกมาว่าทำไมถึงต้องไม่ให้เข้ามาทำงานนะครับถ้าเป็นคำสั่งที่ชอบและเป็นธรรมใช้กับทุกลูกจ้างทุกคนมีเหตุมีที่มาที่ไปเนี่ยนะครับไม่ได้เลือกปฏิบัติลูกจ้างบางคนบางกลุ่มเนี่ยผมว่าคำสั่งดังกล่าวก็น่าจะพอสามารถอธิบายได้นะครับถึงเหตุถึงผลดังกล่าวก็ผมว่าตัวนี้มันอาจจะต้องลงรายละเอียดคุณอนันต์เอกต้องให้ข้อเท็จจริงผมมากกว่านี้อีกนิดนึงเพื่อผมตัดสินใจว่าได้หรือไม่ได้นะครับผมก็ต้องลองดูครับสรุปมันก็คงต้องดูแต่ละเคสไปเนอะเพราะข้อเท็จจริงมันก็แล้วแต่กันไปนะครับคุณนิกใช่ครับผมว่าวันนี้เนี่ยก็อัดแน่นไปด้วยเนื้อหาสาระความบันเทิงเช่นเคยนะครับวันนี้เราสองคนก็ขอบคุณท่านผู้ฟังนะครับแล้วเราจะกลับมาพูดคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจกันใหม่นะครับยังไงลองติดตามกันต่อไปครับยังไงวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ